ในหมอยา EP ที่ 34 ได้มีการจัด The Ghost วังหลังขึ้นสาวๆจากวังหลังทั้ง 12 จะผลัดกันมาเล่าเรื่องสยองขวัญซึ่งสาวๆมี 12 คนเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องสยองขวัญ 12 เรื่องแต่ขณะที่กำลังเล่าเรื่องก็มีคนวางแผนพยายามที่จะสังหารหมู่สาวๆทุกคนที่อยู่ที่นั่นเมาบอกว่านั่นเกือบจะเป็นเรื่องสยองขวัญเรื่องที่ 13 แล้วถ้าหากว่าคนนั้นทำการสังหารสำเร็จแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเรื่องสยองขวัญเรื่องที่ 13 นั้นได้เกิดขึ้นแล้วในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าเรื่องสยองขวัญเรื่องที่ 13 ที่ว่าคืออะไรแล้วเกิดขึ้นไปแล้วจริงๆเหรอแล้วเรื่องราวทั้งหมดใน EP นี้มันคืออะไรกันแน่เพราะว่า EP นี้เรื่องราวมันแปลกๆไม่เข้ากับ EP ไหนในหมอยาโคมแดงเลยทั้งหมดมันคืออะไรและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือพี่แจ็คเวอร์ชั่นผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือใครเราไปเริ่มกันเลยก็มาแปลกแหวกแนวอีกแล้วสำหรับหมอยาโคมแดง EP นี้ EP ที่ 34 ชื่อ EP ว่าเรื่องผีซึ่งถ้าเราย้อนไปใน EP ก่อนหน้านี้สัก 2-3 EP เป็นเรื่องราวของราชวงศ์แบบล้วนๆเข้มข้นมีเรื่องราวของจินชิตกลงเป็นใครกันแน่เรื่องราวของอดีตจักรพรรดิที่คลั่งไคล้เด็กรุ่นประถมเรื่องราวพระพันปีอัญชิที่ทะเยอทะยานตั้งแต่เด็กๆจนขึ้นมาเป็นแม่ของแผ่นดินและเรื่องราวของจักรพรรดินีเป็นแม่ของอดีตจักรพรรดิที่รักลูกมากจนปกป้องลูกแบบสุดขีดส่งผลให้มีอาการกลัวผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ซึ่งในเรื่องราวเหล่านี้ผมได้พูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งด้วยความที่เรื่องราวมันเข้มข้นต่อกันมาหลาย EP แล้วเนี่ยแหละทำให้ EP นี้เลยกลายเป็น EP พักยกไปเพื่อเป็นการผ่อนคลายเบาเนื้อเรื่องลงหลังจากเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมันตึงมานานซึ่งก็เป็นหนึ่งเทคนิคที่นักเขียนใช้กันอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะอนิเมะที่มีเนื้อเรื่องที่ต้องคิดตามอยู่ตลอดเวลาซึ่งสำหรับ EP ที่ 34 นี้การเดินเรื่องถึงจะเป็น EP ที่พักผ่อนแต่ก็เดินเรื่องแบบไม่ปราณีเหมือนเดิมเดินเรื่องเร็วมีปริศนาที่ชวนคิดซะจนตามไม่ทันเลยทีเดียวใน EP นี้อิงฮัวที่เป็นนางกำนันของพระนางเกียคุโยเหมือนกับเมาจะมาชวนเมาจะเรียกว่าชวนก็อาจจะไม่ถูกนักเพราะมาหลอกล่อเมาโดยใช้เรื่องที่เมาไม่ยอมกลับไปนอนในห้องตัวเองแต่ยึดโลงเก็บของไปเป็นที่นอนซึ่งเราจะเห็นว่าช่วงนี้อิงฮัวเถียงกับเมาบ่อยๆเพราะเมาไม่ยอมกลับไปนอนห้องของตัวเองแถมยังขนอุปกรณ์มามากมายไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรเป็นยาจนกลายเป็นอาณาจักรของเมาไปแล้วเมาบอกว่าข้าสำนึกผิดเรื่องนี้แล้วอิงฮัวก็เลยบอกจริงเหรอเจ้าสำนึกผิดจริงหรือเปล่าถ้าเจ้าสำนึกผิดจริงคืนนี้เจ้าต้องไปกับข้าสรุปคือเมาหลงกลอิงฮัวเข้าซะแล้วตกกลางคืนอิงฮัวพาเมาเดินออกไปมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่งทางเหนือของวังหลังซึ่งการที่จะเดินไปที่นั่นเฉยๆก็ไม่ได้อิงฮัวบอกให้เมาเอาผ้ามาคลุมที่หัวแล้วเดินไปเมาถามอิงฮัวว่าเอาผ้าคลุมที่หัวเดินแบบนี้จะไม่ร้อนเหรออิงฮัวบอกว่าเดี๋ยวก็เย็นแล้วคำพูดนี้มันยังไงเมื่อทั้งคู่เดินไปถึงที่นั่นมันก็เป็นอาคารเก่าๆซึ่งอาคารเก่าๆทางเหนือของวังหลังเหล่านี้ถูกใช้ในสมัยอดีตจักรพรรดิพอไปถึงอาคารนี้ก็มีข้าหลวงคนหนึ่งออกมาต้อนรับเมาคิดในใจว่าข้าหลวงคนนี้ถึงแม้จะมีอายุมากแล้วแต่นางเป็นคนสวยทีเดียวซึ่งข้าหลวงคนนี้แหละจะเป็นพี่แจ็คและดำเนินรายการผีในค่ำคืนนี้พี่แจ็คก็ได้พาเมาและอิงฮัวเดินเข้าไปข้างในมีห้องเล็กๆห้องหนึ่งซึ่งในห้องนี้มีสาวๆวังหลังนั่งล้อมวงกันอยู่แล้ว9คนซึ่งแต่ละคนจะต้องผลัดกันเล่าเรื่องสยองขวัญโดยเรียงลำดับที่นั่งที่ทุกคนนั่งอยู่รอบกองไฟซึ่งแต่ละคนก็จะมีเทียนประจำตัวของตัวเองพอเล่าเรื่องเสร็จแล้วก็จะเป่าเทียนให้ดับลงซึ่งพี่แจ็คบอกว่าคืนนี้จะมีเรื่องเล่าทั้งหมด13เรื่องแต่เมาลองนับจำนวนคนที่นั่งล้อมวงอยู่มีผู้เข้าร่วมรายการทั้งหมด11คนรวมพี่แจ็คเข้าไปด้วยก็เป็น12คนแต่ทำไมพี่แจ็คบอกว่าเรื่องเราจะมี13เรื่องถ้าทุกคนเล่าคนละเรื่องแล้วล่ะก็เรื่องนี้ก็เป็นปริศนาว่าไอ้เรื่องที่13เนี่ยใครจะเป็นคนเล่าเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วทีนี้การเล่าเรื่องก็เริ่มขึ้นเรามาดูกันว่าเรื่องเล่าไหนน่าสนใจกันบ้างเรื่องราวก็จะมีตั้งแต่ผู้หญิงในวังหลังที่กระโดดลงไปตายอยู่ในน้ำเสร็จแล้วก็กลายมาเป็นผีคอยหลอกหลอนคนที่ผ่านไปผ่านมาซึ่งไอ้เรื่องนี้คล้ายๆกับคดีตอนต้นซีซั่นแรกเหมือนกันนะยังมีเรื่องราวของป่าต้องสาปที่ใครเข้าไปในป่านี้จะต้องถูกพูดผีดูดกลืนวิญญาณแต่วันหนึ่งก็ได้มีเด็กเข้าไปเก็บเห็ดในป่านั้นออกมาแล้วนำกลับมาให้แม่ของตัวเองแต่มีอยู่วันหนึ่งมีชาวบ้านเห็นวิญญาณลอยเข้าไปในบ้าน2แม่ลูกนี้แล้วพอวันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็เลยเข้าไปดูในบ้านปรากฏว่าคนลูกนั้นตายไปแล้วแต่คนแม่นั้นใกล้ตายเต็มทีก่อนตายคนแม่ยิ้มแล้วพูดว่ารู้ไหมข้ามีอะไรดีๆจะบอกแล้วก็สิ้นลมไปโดยที่ยังพูดไม่จบแต่ที่ใบหน้าของ
ของนางมีรอยยิ้มที่น่าขนลุกหรือว่านี่จะเป็นคำสาปของป่ากันแน่แต่เรื่องที่ผมชอบที่สุดคือเรื่องของชิซุยเรื่องของชิซุยมีอยู่ว่ามีนักบวชคนหนึ่งกำลังจะเดินทางกลับจากการประกอบพิธีศพในพื้นที่ห่างไกลซึ่งเวลาในตอนนั้นดึกแล้วนักบวชไปเจอบ้านอยู่หลังหนึ่งก็เลยเคาะประตูขอเข้าไปพักสักคืนแล้วจะออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นเจ้าของบ้านคือคู่สามีภรรยาเจ้าของบ้านที่เป็นภรรยาเตรียมอาหารให้นักบวชกินแล้วก็เตรียมห้องให้นักบวชเข้าไปนอนนักบวชรู้สึกขอบคุณที่เจ้าของบ้านต้อนรับเป็นอย่างดีก็เลยนั่งสวดมนต์เพื่อขอบคุณเจ้าของบ้านอยู่ในห้องระหว่างที่นักบวชกำลังสวดมนต์อยู่ก็ได้ยินเสียงคู่สามีภรรยาเหมือนกำลังถกเถียงกันบางอย่างฝ่ายภรรยาบอกว่าข้าไม่อยากอยู่คนเดียวอย่างนั้นเราใช้นักบวชนั่นแทนก็แล้วกันเสร็จแล้วนางก็ถือมีดเดินเข้ามาในห้องที่นักบวชอยู่ไม่บอกก็คงจะรู้ว่านางตั้งใจจะทำอะไรแต่ไม่น่าเชื่อนางมองไม่เห็นนักบวชคงเป็นเพราะบทสวดคงจะช่วยบังตานางเอาไว้เสร็จแล้วสักพักหนึ่งนางดูทรมานมากนักบวชได้ยินเสียงเคี้ยวเสียงร้องน่ากลัวนักบวชก็ยังคงสวดมนต์ต่อไปพอเสียงทั้งหมดเงียบลงนักบวชก้าวออกมาจากบ้านก็ไม่เจอสองสามีภรรยาเลยเห็นแต่ซากแมลงเท่านั้นซึ่งเมาก็คิดในใจว่าชิซุยเล่าเรื่องเก่งมากแล้วเมื่อมองชิซุยจากด้านข้างใบหน้านี้ก็คุ้นมากๆเหมือนเคยเห็นเหมือนรู้จักใครที่ไหนที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยพอชิซุยเล่าเสร็จต่อไปตามเมาของเราเล่าบ้างแล้วเรื่องของเมาคือมีลูกไฟประหลาดปรากฏตัวขึ้นมาบริเวณใกล้สุสานซึ่งด้วยความน่าสงสัยชายกลุ่มหนึ่งก็เลยไปดักรอดูว่าลูกไฟประหลาดนี้คืออะไรกันแน่ซึ่งในที่สุดก็ได้เห็นตัวจริงของลูกไฟประหลาดนี้นั่นก็คือคนที่ถือคบเพลิงเดินผ่านไปนั่นเองเรื่องของเมาก็จบแค่นี้ซึ่งการที่ให้เมาซึ่งเป็นคนสายวิทย์มาเล่าเรื่องผีมันก็คงจะออกมาเป็นแบบนี้แหละแต่เมาก็พูดต่อว่าผู้ชายที่ถือคบเพลิงคนนี้เป็นโจรขโมยหลุมศพเขาจะชอบขุดศพออกมาแล้วผ่าท้องเอาตับออกไปมันจะไม่ใช่เรื่องผีมันจะกลายเป็นหนังฆาตกรโรคจิตไปแล้วอิงหัวก็เลยบอกให้เมาหยุดแล้วก็เอาหัวโขกเมาไป1 ทีเมาก็เลยยอมจบเรื่องลงแค่นั้นทีนี้เรามาฟังเรื่องที่12ก็คือเรื่องของพี่แจ็คว่าพี่แจ็คจะเล่าเรื่องอะไรพี่แจ็คเล่าว่าในยุคของจักรพรรดิองค์ก่อนได้มีคำสั่งขยายวังหลังครั้งแล้วครั้งเล่าวังหลังมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมหลายต่อหลายเท่าซึ่งเหตุผลในการขยายวังหลังนั่นก็คืออดีตจักรพรรดิเป็นจักรพรรดิเปโดมีรสนิยมคั่งไคล้เด็กในที่นี้คือเด็กประถมจักรพรรดินีแม่ของอดีตจักรพรรดิก็เลยสั่งขยายวังหลังขึ้นเพื่อที่จะเอาเด็กวัยประถมเข้ามาอยู่ในวังหลังนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของอดีตจักรพรรดิซึ่งเมื่อเด็กหญิงเหล่านั้นถูกพาตัวเข้ามาในวังหลังแล้วก็จะไม่สามารถออกไปได้เลยตลอดชีวิตหนึ่งในเด็กหญิงเหล่านั้นเกิดตั้งท้องขึ้นมานางขอร้องอ้อนวอนอดีตจักรพรรดิให้ปล่อยนางออกไปแต่อดีตจักรพรรดิก็ไม่คิดที่จะปล่อยนางออกไปเลยก่อนที่นางจะสิ้นใจคำพูดสุดท้ายของนางก็คือต่อไปจะถึงตาพวกเจ้าบ้างเมาก็ลุกพรวดขึ้นมาแล้วรีบวิ่งไปเปิดหน้าต่างซึ่งแน่นอนว่าการที่เมาลุกขึ้นมาไม่ได้ลุกขึ้นมาเพราะความกลัวเรื่องเล่าของพี่แจ็คแล้วอย่างนั้นเมาลุกขึ้นมาทำไมจริงอยู่ที่ตอนนี้ดึกแล้วทุกคนนั่งฟังเรื่องเล่ามาทั้ง12เรื่องก็ไม่แปลกที่จะง่วงเป็นธรรมดาแต่เมาเพิ่งรู้สึกตัวว่ามันไม่ได้ง่วงแบบปกติมันมีอาการเวียนหัวอยู่ด้วยนั่นก็เพราะควันพิษจากการเผาไหม้ที่มาจากกองไฟเล็กๆตรงกลางวงนั่นแหละประกอบกับห้องเล็กๆที่ปิดหน้าต่างรอบด้านทำให้เปรียบเสมือนทุกๆคนที่อยู่ในนี้โดนลมควันอยู่ทั้งคืนซึ่งถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้ทุกคนก็จะค่อยๆหมดสติไปและสุดท้ายทุกคนก็จะตายในที่สุดนี่มันเรื่องอันตรายมากๆมันเกิดขึ้นเพราะความไม่รู้หรือเปล่าแต่ก็มีเสียงบ่นพึมพำมาจากพี่แจ็คบอกว่าไม่น่ามาขวางเลยอีกนิดเดียวก็จะสำเร็จอยู่แล้วพี่แจ็คก็หายตัวไปนี่มันหมายความว่ายังไงอีกนิดเดียวก็จะสำเร็จอยู่แล้วพี่แจ็คตั้งใจจะฆ่าทุกคนที่นี่งั้นเหรอหลังจากนั้นรายการ The Ghost ก็ได้จบลงพอเมากับอิงหัวกลับมาถึงที่ตำหนักทุกคนก็ได้รู้ความจริงที่ทำให้ขนลุกหงเหนียงเล่าให้ทั้งสองคนฟังว่าคนที่คอยจัด The Ghost ทุกๆปีได้ตายไปแล้วหงเหนียงก็เล่าต่ออีกว่าพี่แจ็คที่จัด The Ghost ทุกๆปีเนี่ยเคยเป็นคนโปรดของอดีตจักรพรรดิซึ่งเรื่องมันก็คุ้นๆเหมือนกับที่เมากับอิงหัวเพิ่งไปฟังมาเมื่อกี้เลยหรือว่าเรื่องที่พี่แจ็คเมื่อกี้เล่าจะเป็นเรื่องของพี่แจ็คเองอิงหัวที่กำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่ได้เจอแล้วใครล่ะที่เป็นพี่แจ็คในคืนนี้อิงหัวก็เลยขอไปนอนกับเมาคืนที่น่าจะเป็นคืนที่ขนลุกกลายเป็นคืนที่อึดอัดของเมาไปแล้วเมายังคิดว่าดีนะที่ช่วยทุกคนไว้ทันไม่อย่างนั้นแล้วก็เรื่องราวจะกลายเป็นเรื่องสยองเรื่องที่13แต่ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยเรื่องสยองมันก็มี13เรื่องนะซึ่งในการดูเมา EP นี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนมองในมุมมองที่แตกต่างจากเวลาดูเมาใน EP อื่นๆเพราะ EP นี้ค่อนข้างเป็น EP พิเศษอันดับแรกเลยเรื่องสยอง
12เรื่องถูกเล่าจากคนในรายการ The Ghost ทั้ง12คนรวมพี่แจ็คด้วยซึ่งถ้าเรามองในมุมเมาก็จะเท่ากับว่าเราได้ฟังเรื่องสยองไป12เรื่องแต่ผมอยากให้ทุกคนถอยออกมาอย่ามอง EP นี้ในมุมเมาให้มอง EP นี้ในมุมคนดูถ้าในมุมเมาเรื่องสยองจะมีเพียงแค่12เรื่องเกือบจะมีเรื่องที่13ซึ่งถ้ามองในมุมคนดูอย่างพวกเราเรื่องสยองเรื่องที่13ก็คือเรื่องของเมากับอิงฮัวนี่แหละผมจะลองเล่าเรื่องนี้ให้ฟังวันหนึ่งในวังหลังจะมีการรวมตัวเพื่อเล่าเรื่องผีโดยให้หญิงในวังหลัง12คนมานั่งเล่าเรื่องกันล้อมรอบกองไฟในขณะที่ทุกคนเล่าเรื่องของตัวเองแต่ละคนก็เกิดอาการง่วงนอนแล้วเวียนหัวขึ้นแต่ก็ไม่มีใครเอะใจเพราะตอนนี้ก็ดึกแล้วทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาแล้วทั้งวันซึ่งเรื่องสุดท้ายในค่ำคืนนั้นคนจัดงานเป็นคนเล่าเองซึ่งระหว่างที่ฟังทุกๆคนก็ยิ่งง่วงยิ่งอ่อนเพลียแล้วก็เวียนหัวแต่หนึ่งในนั้นก็รู้สึกตัวว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติแล้วรีบลุกไปเปิดหน้าต่างทำให้เกิดการระบายอากาศขึ้นเหตุผลที่ทุกคนเวียนหัวก็เพราะก๊าซพิษจากการเผาไหม้ซึ่งการไปเปิดหน้าต่างทำให้ทุกคนรอดมาได้ซึ่งคนจัดงานถึงกับพึมพำว่าเกือบจะทำสำเร็จแล้วเชียวแสดงว่ามีแผนที่จะฆ่าทุกคนที่นี่โดยใช้การรมควันแต่เมื่อทั้งสองคนกลับไปที่ตำหนักก็ได้รู้เรื่องราวสุดช็อกว่าจริงๆแล้วผู้จัดงานที่เคยจัดงานอยู่ทุกปีได้ตายไปแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้จัดการเล่าเรื่องผีอีกเลยแล้วงานที่จัดในวันนี้คืออะไรจัดโดยใครกันแน่และมีเหตุผลอะไรแอบแฝงอยู่นี่ก็คือเรื่องสยองเรื่องที่13ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองดูใน EP นี้แบบละเอียดจะพบว่ามีจุดที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่หลายจุดทีเดียวอย่างแรกเลยเรื่องนี้ไม่เคยมีผีเรื่องหมอยาโคมแดงมีการใช้เล่ห์กลมีการใช้ยามีการใช้วิธีต่างๆมากมายในการก่อเหตุแต่ละเหตุแต่เรื่องนี้ยังไงก็ไม่มีเรื่องผีอย่างที่2เลยก็คือจากคำบอกเล่าของหงเหนียงพี่แจ็คที่ได้ตายไปแล้วจริงๆแล้วเป็นคนดีมีเมตตาแต่พี่แจ็คที่เป็นผีที่จัดงานในครั้งนี้เหมือนจงใจอยากจะฆ่าทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าแค้นเคืองที่ตัวเองจะต้องถูกจองจำอยู่ในวังหลังแต่การที่จะฆ่าหญิงสาวในวังหลังด้วยกันเองดูท่าทางจะขัดกับบุคลิกที่หงเหนียงเล่าว่าเธอเป็นคนใจดีซึ่งสำหรับตอนนี้อย่างที่ผมบอกในตอนแรกเป็นตอนพักยกเป็นตอนผ่อนคลายเพราะฉะนั้นในตอนนี้เราไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเก็บเนื้อเรื่องเอามาดูสนุกอย่างเดียวพอแต่มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ต้องเก็บเอามานั่นก็คือเรื่องที่พี่แจ็คเล่าซึ่งเรื่องที่พี่แจ็คเล่าก็เป็นเรื่องของพี่แจ็คเองพี่แจ็คเล่าว่ามีเด็กของจักรพรรดิคนหนึ่งที่ตั้งท้องซึ่งการตั้งท้องนั้นแหละก่อให้เกิดเรื่องวุ่นต่อไปซึ่งเรื่องที่ว่าก็จะเป็นเรื่องของตระกูลชิของซุยเรของชิโชของโหลหลานซึ่งไว้ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในครั้งต่อๆไปเพราะฉะนั้น EP นี้ให้เก็บเรื่องนี้ไว้พอส่วนเรื่องผีดูเอาสนุกเท่านั้นขอบคุณสมาชิกขอบคุณทุกๆคนสำหรับคลิปนี้แยกย้ายได้